อันนี้เขาบอกว่าจงหาจำนวนเต็ม m และ n ซึ่งให้กำหนดนี่มาอ่านตรงนี้เราต้องเข้าใจละแสดงว่านี่คือสัญลักษณ์ของอะไรล่ะหรมแสดงว่าหรมของตัวเนี้ยเท่ากับแค่นี้ตามปกติหรมจะหายังไงเนี่ยทฤษฎีหรือขั้นตอนการหารมันอ้างอิงถึงว่าถ้า a น้อยกว่า b ถ้า a น้อยกว่า b สิ่งที่จะได้คืออะไร b เท่ากับ a คูณ m บวกกับอะไรบวกกับ r คือบวกกับเศษจริงๆตรงนี้ความคิดต้องเปิดรู้อันนี้หรมปกติตรงนี้ได้อะไรเปิดวิธีการหาหรมต้องคิดถึงขั้นตอนของยูคลิดอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรจากตรงนี้ปั๊บรู้ว่านี้คือหรมแต่วิธีการหาหรมเรารู้72เท่ากับ56คูณ1บวกกับอีกเท่าไหร่บวกกับเศษเท่าไหร่ละ56ลบออกไปจาก72 56ลบ72 6ก็เหลือบวกกับ16นี่ใช่ไหมมันก็ไล่ตามไปจากขั้นตอนรู้หรมเท่ากับเท่าไหร่มันก็ไล่มาจากยูคลิดก็ได้56เท่ากับ16คูณกับเท่าไหร่16 3 4 18 16 4 64ไม่ได้แค่เท่าไหร่16 3 48ก็56ก็เหลือ8นะบวกกับ8ยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่เจอหรมขั้นตอนหรม16ก็เท่ากับเท่าไหร่8คูณ2บวก0โอเคแสดงว่าหรมคืออะไร8รู้ว่า8คือหรม8คือหรมของอะไรเนี่ยทั้งหมดนี้หรมอันนี้ก็ต้องเป็นไงหรมแสดงว่า8ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่56m บวก72n ถ้าจะมาคิดในการแก้สมการจากลักษณะต่อทั่วไปเห็นการแก้สมการ2ตัวแปรต้องมีอย่างน้อย2สมการแต่นี้เราไม่รู้จะหาสมการไหนมาก็มีลักษณะหนึ่งลองย้อนกลับก็ต้องย้อนกลับ จะย้อนตรงไหนล่ะเราเดินได้เราก็ต้องย้อนกลับได้ลองหัดดูย้อนกลับไปลองดูให้ดีจะย้อนตรงไหนกันทำไงมันเกิดสมการอันไหนที่มี8มั่งลองไล่ดูตรงนี้มี8ก็เท่ากับเท่าไหร่8ก็เท่ากับไล่มาตรงนี้8ก็จะต้องเท่ากับ56ลบ16คูณ3เท่ากับ56m บวก72n ไงต่ออีก แล้วก็ต้องไต่คืนอีกตรงไหนอีกที่จะโยงไล่ย้อนไปนี่มี16ก็เท่ากับเท่าไหร่72ลบก็เป็นเท่าไหร่72ลบ56คูณ1คูณกับอีกเท่าไหร่3ก็เป็น56ลบทั้งนี้ก็เป็นเท่าไหร่56m บวก72n เนี่ยมันก็ต้องจับมาในลักษณะของหลักการเทียบสัมประสิทธิ์ต้องให้อยู่ในรูปของไหนให้ได้ต้องอยู่ในรูป56คูณ m บวกกับ72คูณ n ให้ได้พอเห็นตรงนี้สมบัติแจกแจงทำก็ต้องทำให้ตลอดคือต้องมีเป้าหมายโครงสร้างลองไล่ไปก็เป็นอะไร56อันนี้ก็เป็นอะไรใน56ก็เป็น72คูณกับ3ลบก็ต้องเป็นบวกกับ56คูณ3เท่ากับ56m บวก72m จะเริ่มเห็นไลท์โผล่มาแล้ว
จะเริ่มเห็น n โผล่มาแล้วแต่พอมาถึงตรงนี้จะเห็นว่านี่เป็นไงล่ะบวกลบกันได้เดี๋ยวสมบัติแจกแจงเฉพาะตรงนี้ได้เท่าไหร่บวกกันก็เป็นเท่าไหร่นะธรรมดาเลยสี่เท่าก็เป็น56คูณกับ4เท่าลบถ้าจะเทียบสมบัติถ้าจะใช้หลักการเทียบสัมประสิทธิ์อันนี้เป็นอะไรบวกข้างนี้ก็ต้องทำให้บวกพอได้บวกปั๊บนี้กลายเป็นอะไร72คูณกับ-3ก็เป็น 56m บวก 72n เพราะฉะนั้นจากโครงสร้างตรงนี้ที่เขาถามหา m กับ n เราสามารถใช้หลักการเทียบสัมประสิทธิ์ได้เลยตรงนี้56มีแสดงว่า m เราก็ต้องเท่ากับ4 n เท่ากับ-3ในลักษณะของเรื่องของการหารเรื่องหรมธรรมดาเนี่ยทฤษฎีจำนวนสิ่งที่เขาจะใช้ถามเนี่ยใช้ความเข้าใจทั้งนั้นเพราะนั้นการเปิดวางแต่ละอย่างคือเราจะต้องทำความเข้าใจเปิดวางให้ถูก